สวัสดีครับผมนี่บ้านผมพายุเข้านี่แล้วรู้สึกว่าเออต้นไม้ยังไม่สู้ชีวิตมากแต่เมื่อกี้สู้มากแต่ว่าต้นไม้เล็กนี่โอ้ my god สู้ชีวิตสุดๆต้นไม้อันนี้เนี่ยอันนี้ก็สู้ชีวิตอยู่นะส่วนนู่นก็ก็ไม่สู้ชีวิตนิ่งมากเนี่ยประมาณนี้ครับพายุเข้าโอ้ my god no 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 ไปแล้วบาย